สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาสัจจรรย์แห่งกรรมมิตรคดีผิดฟ้าผิดตัวไม่เข้าคู่กันไม่เหมาะสมกันการมีคู่ครองก็เหมือนกับการมีทรัพย์สินเพิ่มและมีญาติเพิ่มด้วยในการมีคู่ครองถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตของคนเราเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตทำให้เกิดฐานะใหม่และมีหน้าที่ใหม่ที่ต้องผูกพันกับสองสถานะ อีกทั้งต้องมีความรับผิดชอบไม่ใช่แค่สามีและภรรยาแต่ยังรวมไปถึงพ่อแม่และญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่ายรวมถึงเพื่อนฝูงทั้งสองฝ่ายด้วยชีวิตคู่สมรสจึงจะมีความสุขเจริญรุ่งเรืองต่อเมื่อคู่สมรสรู้จักรับผิดชอบและปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ถูกต้องและดีเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมใจที่ต้องเผชิญหน้ากับเครือญาติของทั้งสองฝ่ายรวมถึงเพื่อนฝูงของทั้งสองฝ่ายด้วยถ้ามีสามีดีภรรยาดีชีวิตครอบครัวก็จะมีความสุขแต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มีความรับผิดชอบไม่ทำหน้าที่ของตนชีวิตครอบครัวก็มีปัญหาแตกแยกและถ้ามีลูกต่างฝ่ายต่างจะผลักภาระการเลี้ยงดูลูกของตนไปให้ปู่ย่าตายายซึ่งแก่ชราแล้วและไม่ส่งเสียค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเด็กให้อยู่กับปู่ย่าตายายด้วยซึ่งปัจจุบันกลายเป็นปัญหาสังคมจำนวนมากเป็นที่น่าแปลกใจนะมากที่พ่อที่พอสามีภรรยาเลิกลาจากกันได้ไม่มีความไม่ใช่ความรับผิดชอบของเด็กที่ไม่ใช่ความผิดของเด็กที่เกิดมาต้องมารับกรรมตั้งแต่ยังเล็กที่ช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้เลยสามีภรรยาที่เลิกกันไม่สามารถเลี้ยงดูลูกจากคู่เก่าของตัวเองได้แต่ต่างฝ่ายต่างไปมีครอบครัวใหม่และมีลูกใหม่ทีนี้สามารถเลี้ยงดูลูกใหม่ได้แต่ลูกกับคู่ครองเก่าทิ้งอย่างไร้ความเมตตาให้อยู่กับปู่ย่าตายายที่แก่เฒ่าและเด็กไร้เดียงสาหรือบางครั้งไปอยู่กับคนที่จ้างเลี้ยงหรือกับญาติพวกเขาทำผิดอะไรที่จะต้องมาเผชิญชะตากรรมเช่นนี้ที่เขาไม่ได้ก่อขึ้นมาและส่วนมากสามีภรรยาที่เลิกลากันมีพฤติกรรมเป็นเช่นนี้ชีวิตของพวกเขาก็ไม่เจริญรุ่งเรืองไปได้เลยในการที่คู่ครองต้องในการที่มีคู่ครองจะที่ดีจะต้องมีศีลเสมอกันจึงจะอยู่ด้วยกันได้ยืดยาวนานและอยู่อย่างมีความสุขเจริญรุ่งเรืองมิเช่นนั้นก็จะเลิกลาจากกันไปเรียกว่าเป็นคู่ผ่านชั่วคราวเท่านั้นเรื่องที่หนึ่งสาวอีสานคนหนึ่งมาทำงานเป็นแม่บ้านที่บริษัทเอาท์ซอร์สส่งแม่บ้านไปทำงานตามบริษัทต่างๆซึ่งเจ้าของบริษัททั้งสามีภรรยาเป็นคนที่ใจดีพึ่งพาได้ดูแลพนักงานอย่างดีมีพนักงานประมาณ50คนสาวอีสานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดประจำอยู่ที่ออฟฟิศทำงานมาประมาณ10ปีกับบริษัทนี้ทุกคนอยู่กันแบบพี่น้องมีพนักงานขับรถแอบรักชอบเธอแต่เธอไม่สนใจเขาเธอใฝ่ฝันอยากจะไปอยู่เมืองนอกอยากได้สามีฝรั่งไม่รู้ว่าเธอไปทำอะไรมาเธอได้รู้จักกับฝรั่งชาวสวีเดนคนหนึ่งบินไปมาหาเธอหลายสิบครั้งแล้วตัวเธอก็ลาออกจากบริษัทนี้ถึง3ครั้งด้วยกันเจ้านายก็ดีใจหายบอกให้ขอวีซ่าให้ผ่านก่อนจดทะเบียนสมรสให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วลาออกให้บอกฝรั่งมาจดทะเบียนสมรสที่เมืองไทยก่อนแล้วค่อยบินตามเขาไปอยู่ด้วยกันที่เมืองนอกและเตือนว่าให้มองดูคนขับรถบ้างที่รักเธอจริงๆเป็นคนดีขยันทำงานแต่เธอบอกไอ้สนใจเธอบอกเธอต้องการคนรวยต้องการฝรั่งเธออยากไปอยู่เมืองนอกเป็นความใฝ่ฝันของเธอตั้งแต่เด็กเธอไม่ต้องการมีสามีคนไทยครั้งล่าสุดเธอพาฝรั่งไปเที่ยวที่พัทยา10วันและฝรั่งก็ให้เงินเธอมาแค่200 บาทกับกรุงเทพเพื่อให้ลาออกจากงานและจะพาไปที่สวีเดนโดยไปในฐานะของคนทำงาน3 เดือนและกลับมาเมืองไทยค่อยไปใหม่เจ้านายบอกว่าทำไมไม่บอกให้ฝรั่งมาจดทะเบียนสมรสที่เมืองไทยเพราะอย่างน้อยมันคือ
หลักประกันที่แสดงถึงฐานะว่าฝรั่งมีฐานะที่มั่นคงมีบ้านอยู่อาศัยมีงานทำมีเงินในบัญชีธนาคารเพราะการที่ฝรั่งจะมาจดทะเบียนสมรสที่เมืองไทยกับหญิงไทยได้นั้นต้องมีสิ่งที่กล่าวมาแล้วข้างต้นจะได้มั่นใจว่าการเดินทางไปในครั้งนี้ในฐานะภรรยาและอยู่ได้อย่างสบายพอประมาณสาวอีสานบอกว่าบอกฝรั่งแล้วทุกอย่างแต่ฝรั่งมันไม่ยอมทำเจ้านายบอกเมื่อมันไม่ยอมทำและทำไมไปนอนกับมันตั้ง10 วันและได้เงินมาแค่200 บาทยังจะกล้าไปอยู่เมืองนอกกับมันอีกเหรอสาวอีสานไม่ฟังลาออกและหายไปกับฝรั่งเลยคนขับรถอกหักเสียใจแต่เจ้านายก็ปลอบใจว่าเดี๋ยวถึงเวลาก็จะได้คู่แท้ของเธอเองเรื่องมาต่อมาเรื่องที่2หญิงสาวชาวใต้ลูกสาวเจ้าของสวนยางหน้าตาดีสวยคมเข้มอายุ17 ปีแต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยพ่อแม่คัดค้านก็ไม่ฟังจะแต่งงานให้ได้กับคนนี้ทั้งกับผู้ชายที่ทั้งขี้เหร่ยากจนขี้เกียจทำงานพ่อแม่ก็เตือนแล้วเตือนอีกว่าความรักสมัยวัยรุ่นมันกินไม่ได้นะแต่เธอก็ยืนยันว่าเธอจะแต่งงานให้ได้พ่อแม่รักลูกสาวคนเดียวจัดงานแต่งงานให้ผู้ชายมีแต่ตัวพออยู่กินเป็นสามีภรรยากันจริงๆท่ามกลางเสียงคัดค้านของญาติทั้งหลายแต่เธอก็ไม่เชื่ออยู่กินได้เพียงแค่1 ปีก็เลิกลากันดีที่เธอคุมกำเนิดไว้ไม่ยอมมีลูกด้วยใครๆก็บอกเธอว่าโชคดีที่เลิกกันซะได้เพราะถ้าขืนอยู่ไปก็เหมือนกระดอกฟ้ากับหมาวัดเธอจะต้องแบกรับภาระในการเลี้ยงดูครอบครัวหาเงินเลี้ยงครอบครัวคนเดียวคนจนไม่เป็นไรแต่ต้องขยันทำมาหากินเป็นผู้นำครอบครัวได้ไม่ใช่มาเกาะผู้หญิงกินแบบนี้สาวใต้ทนเสียงนินทาของชาวบ้านไม่ไหวก็เลยย้ายไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งมาช่วยญาติขายอาหารตามสั่งเธอเป็นคนที่สวยมากจึงเป็นธรรมดาที่มีหนุ่มๆมาตามจีบเธอมากมายแต่เธอไม่สนใจใครเลยจนวันหนึ่งเธอมาพบกับข้าราชการหนุ่มคนหนึ่งมาจีบเธอและเธอเองก็ถูกใจเขาเธอบอกเล่าความเป็นมาของเธอให้เขาฟังว่าเธอเป็นแม่ม่ายเพิ่งหย่าขาดจากสามีชายหนุ่มคนนี้บอกว่าไม่เป็นไรคนทุกคนมีบทเรียนชีวิตเหมือนกันแต่อย่าจมอยู่กับอดีตชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปเธอบอกกับเขาว่าถ้าอยู่กินด้วยกันเธอขอคุมกำเนิดก่อน5 ปีนะจนมั่นใจว่าสามารถสร้างครอบครัวกันได้จริงๆชายหนุ่มบอกว่าได้เพราะเธออายุยังน้อยสามารถมีลูกได้ทั้งสองตกลงจดทะเบียนสมรสอยู่กินแบบเงียบๆชีวิตคู่อยู่อย่างมีความสุขเพราะสามีเธอเป็นคนดีมากดูแลเอาใจใส่เธออย่างดีทุกอย่างเธอเองก็ดูแลเอาใจใส่สามีอย่างดีเช่นกันพอผ่านไปครบได้5 ปีเธอบอกสามีว่าเธอพร้อมที่จะมีลูกกับเขาแล้วสามีก็ดีใจมากแต่วันหนึ่งเหมือนโชคชะตาฟ้าแกล้งเขาขณะที่เธอกำลังเปิดร้านอาหารตามสั่งเหมือนอย่างทุกวันที่เธอทำเป็นประจำอยู่ๆเธอก็หัวใจวายตายฉับพลันสามีร้องไห้เสียใจมากชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนี้ไม่ได้ดั่งใจเสมอไปสวัสดีค่ะ